วัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้นับตั้งแต่มีการพัฒนาดินปืนขึ้นมาปืนใหญ่ได้พัฒนามาเป็นระบบอาวุธหลักที่สามารถสร้างความเสียหายอย่างมากให้แก่ศัตรูด้วยการยิงทั้งทางตรงและทางอ้อมในอดีตเคลื่อนย้ายปืนใหญ่ต้องใช้ม้าหรือวัวในการลากอย่างไรก็ตามเมื่อมีการพัฒนายานพาหนะที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในข้อจำกัดด้านการเคลื่อนที่ก็ได้รับการแก้ไขในระดับหนึ่งและความคล่องตัวก็เพิ่มขึ้นอย่างมากตั้งแต่ปี 1976 กองทัพสหรัฐได้พัฒนาปืนใหญ่อัตราจร M109 และได้ใช้ในสงครามเวียดนามกองทัพบกและนาวิกโยธินสหรัฐได้ใช้ปืนใหญ่ลากจูง M198 ขนาด 155 มม. ในหลายสงครามรวมถึงสงครามอ่าวเปอร์เซียสงครามอัฟกานิสถานและสงครามอิรักปืนใหญ่ M198 ขนาด 155 มม. แต่เดิมถูกพัฒนาขึ้นโดยคาดการถึงสงครามกับโซเวียตในยุโรปมีความยาว 11 เมตรเมื่อติดตั้งความยาว 12.3 เมตรเมื่อลากจูงและมีน้ำหนัก 7.15 ตันแม้จะไม่มีปัญหาในการใช้งานในยุโรปแต่ในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาเช่นในสงครามอัฟกานิสถานหน่วยเคลื่อนที่เร็วและหน่วยเคลื่อนที่อย่างนาวิกโยธินสหรัฐประสบปัญหาในการติดตั้งปืนใหญ่ M198 อย่างรวดเร็วนับตั้งแต่ทศวรรษ 1980 ได้มีการหยิบยกประเด็นปัญหานี้ขึ้นมาในปี 1987 บริษัท VSEL ของอังกฤษปัจจุบันก็คือ BAE System ได้พัฒนา LFH ซึ่งเป็นปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มม. ที่มีน้ำหนักเบาและสามารถขนส่งด้วยเฮลิคอปเตอร์ได้สิ่งนี้ดึงดูดความสนใจของกระทรวงกลาโหมสหรัฐVSEL ตัดสินใจพัฒนาต้นแบบ 2 กระบอกในเดือนสิงหาคม 1987 โดยจะทำการทดสอบให้สหรัฐและอังกฤษต้นแบบถูกสร้างขึ้นในเดือนสิงหาคม 1989 และปลายปี 1989 ต้นแบบได้ถูกส่งไปยังสหรัฐและได้รับการทดสอบ 3 ขั้นตอนภายใต้การกำกับดูแลของกองบัญชาการการวิจัยและพัฒนาอาวุธของกองทัพบกสหรัฐการทดสอบครั้งที่ 1 เป็นการทดสอบการเคลื่อนที่บนพื้นที่แบบจำกัดและการขนส่งทางอากาศด้วยการแขวนและปลดแขวนขั้นที่ 2 เป็นการทดสอบยิง 2,130 นัดที่ค่ายนาวิกโยธินในนอร์ทแคโรไลนาพร้อมกับการทดสอบการแขวนขนย้ายด้วยเฮลิคอปเตอร์ UH-60 Blackhawk พร้อมทหาร 7 นายและมีการทดสอบปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกที่ฐานทัพเรือในเวอร์จิเนียการทดสอบครั้งสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายดำเนินการที่สนามทดสอบในรัฐแมริแลนด์โดยทำการทดสอบยิงในอุณหภูมิตั้งแต่-25 ถึง-145 องศาตามด้วยการทดสอบความสามารถในการขนส่งทางอากาศด้วยการแขวนและการทดสอบการเคลื่อนที่บนพื้นดินระยะ 622 กิโลเมตรเมื่อการทดสอบขั้นที่ 3 เสร็จสิ้นอย่างประสบความสำเร็จและยืนยันความเป็นไปได้ของปืนใหญ่อัตราจรน้ำหนักเบานาวิกโยธินสหรัฐและกองทัพบกสหรัฐจึงเริ่มโครงการ LW155 เพื่อพัฒนาปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มม. ความยาวลำกล้อง 39 calibers น้ำหนักน้อยกว่า 4 ตันที่สามารถขนส่งด้วยเฮลิคอปเตอร์ UH-60 ได้โดยในวันที่ 10 เมษายน 1996 ได้ส่ง RFP ไปยังบริษัทที่แสดงความสนใจเข้าร่วมโครงการในโครงการ LW155 มีบริษัทเข้าร่วมทั้งหมด 4 แห่งได้แก่ VSEL ของอังกฤษซึ่งได้ปรับปรุง LFH เป็น UHH บริษัท Royal Ordnance ของอังกฤษปัจจุบันคือ BAE System Land Systems ซึ่งเสนอปืนใหญ่อัตราจรน้ำหนักเบา LTH รวมถึงบริษัทสหรัฐอย่าง Lockheed Martin และ Lewis Tool and Machine หลังจากการทดสอบยิงเป็นเวลา 7 เดือนตั้งแต่ปลายเดือนเมษายน 1996 Lewis Tool and Machine ตกรอบเป็นรายแรกตามด้วย Lockheed Martin จากนั้นเหลือเพียง 2 บริษัทที่ได้ลงทุนด้านการออกแบบน้ำหนักเบามาตั้งแต่ทศวรรษ 1980 แข่งขันในรอบสุดท้ายในที่สุด UHH ของ VSEL ก็ได้รับการคัดเลือกกระทรวงกลาโหมสหรัฐตั้งชื่อปืนใหญ่ลากจูงของ VSEL ว่า XM777 และในเดือนมีนาคม 1997 ตามหลักการที่ต้องเลือกบริษัทอเมริกันเป็นผู้รับเหมาหลักจึงเลือกบริษัท Textron Marine and Land System เป็นผู้รับเหมาหลักและ VSEL ของอังกฤษเป็นผู้รับเหมาช่วงหลักเพื่อผลิตต้นแบบ XM777 หลังจากการปรับปรุงเพิ่มเติมในเดือนมิถุนายนปี 2000 ได้ผลิตต้นแบบ XM777 จำนวน 5 กระบอกแรกนาวิกโยธินสหรัฐได้ทำการทดสอบการใช้งานด้วยต้นแบบ 4 กระบอกยิงกระสุนไปประมาณ 12,000 นัดจนถึงเดือนธันวาคมปี 2004 และเดือนกรกฎาคมปี 2004 ได้ทำการทดสอบการแขวนภายนอกเครื่องบิน V-22 Osprey
เมื่อผ่านการทดสอบประสิทธิภาพแล้วจึงได้ทำสัญญาผลิตจำนวน 495 กระบอกในปี 2005 หลังจาก M777 ถูกนำเข้าประจำการอย่างเป็นทางการก็ได้รับการปรับปรุงหลายครั้งรุ่นแรกของ M777 ติดตั้งอุปกรณ์เล็งแบบออปติคอลเท่านั้นต่อมาจึงมีการพัฒนาเป็น M777A1 ที่ติดตั้งเครื่อง APU ระบบนำทางด้วยดาวเทียม GPS ระบบนำทางเฉื่อย INS วิทยุสื่อสารหน้าจอแสดงข้อมูลการยิง GDU และอุปกรณ์ดิจิตอลต่างๆจากนั้นได้มีการพัฒนาเป็น M777A2 โดยเพิ่มตัวบรรจุข้อมูล EPI AFS ทำให้สามารถใช้กระสุน M982 Caliber ได้ M777 เป็นปืนใหญ่ลากจูงขนาด 155 มม. ความยาวลำกล้อง 39 Calibers มีความยาว 10.7 เมตรเมื่อติดตั้ง และ 9.5 เมตรเมื่อลากจูง น้ำหนัก 4,200 กิโลกรัม เมื่อเทียบกับ M198 ที่มีความยาว 11 เมตร เมื่อตั้งยิง 12.3 เมตรเมื่อลากจูง ลำกล้องยาว 6.09 เมตร และน้ำหนัก 7,150 กิโลกรัม จะเห็นว่ามีความยาวและน้ำหนักลดลง เพื่อลดน้ำหนักต่างจาก M198 ที่หนักได้มีการใช้ไทเทเนียมในทุกส่วนยกเว้นลำกล้องที่ยังเป็นเหล็กแต่ในระหว่างการพัฒนาน้ำหนักเพิ่มขึ้นเกิน 4 ตันทำให้ไม่สามารถแขวนภายนอก UH-60L ได้เนื่องจากปัญหาความปลอดภัยต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ CH-53E CH-47D และ E MV-22 หรือเครื่องบินขนส่ง C130J C17 C5 แทนโดย C130 บรรทุกได้ 2 กระบอกและ C5 บรรทุกได้สูงสุด 12 กระบอกการเคลื่อนที่ทางพื้นดินดีขึ้นสามารถลากจูงด้วยรถ MTVT FTMB รถบรรทุก M800 และ M900 ขนาด 5 ตันรวมถึงรถบรรทุก 2.5 ตันก็ลากจูงได้ความเร็วสูงสุดบนถนนคือ 88 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและบนพื้นที่ขรุขระ 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดีกว่า M198 ที่ทำได้ 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระมากพิสัยยิงสูงสุดสำหรับกระสุนระเบิดสูง M107 คือ 24 กิโลเมตรกระสุน ERFB ยิงได้ 30 กิโลเมตรกระสุน M795 ยิงได้ 37 กิโลเมตรและกระสุน M982 Caliber ยิงได้ 40 กิโลเมตรปืนยกมุมได้0ถึง 71.7 องศาหันซ้ายขวาได้ด้านละ 23 องศาด้วยน้ำหนักที่เบาและระบบที่เรียบง่ายทำให้ใช้เวลาตั้งยิงไม่เกิน 3 นาทีในขณะที่ M198 ใช้เวลาเฉลี่ย 6 นาทีอัตราการยิงเร็วคือ 4 นัดต่อนาทีและยิงต่อเนื่องได้ 2 นัดต่อนาทีเวลาในการถอนตัวก็ลดลงจาก 10 นาทีของ M198 เหลือเพียง 2-3 นาทีทำให้มีอัตราความอยู่รอดสูงข้อเสียคือราคาสูงและอายุการใช้งานสั้นราคาที่ขายกับออสเตรเลียประมาณ 4.5 ล้านดอลลาร์ซึ่งรวมปืนอุปกรณ์ทดสอบการฝึกอบรมการสนับสนุนหลังการขายและคู่มือต่างๆส่วนราคาปืนอย่างเดียวในปี 2018 ราคาประมาณ 700,000 ดอลลาร์แพงกว่า M198 ที่ราคา 520,000 ดอลลาร์ประมาณ 1.5 เท่าราคาที่สูงนั้นเป็นเพราะการใช้ไทเทเนียมและอลูมิเนียมเป็นวัสดุหลักเพื่อลดน้ำหนักนอกจากนี้การปรับโครงสร้างภายในให้เบาลงทำให้อายุการใช้งานของชิ้นส่วนต่างๆสั้นกว่าปืนใหญ่ลากจูงรุ่นก่อนซึ่งถือเป็นข้อเสียอีกประการหนึ่งเพื่อให้น้ำหนักเบาจึงยังคงใช้ความยาวลำกล้อง 39 Caliber ในขณะที่ปืนใหญ่ที่ใช้งานจริงส่วนใหญ่มีความยาวลำกล้อง 45 หรือ 52 Caliber ซึ่งมีพิสัยการยิงทั่วไปประมาณ 40 กิโลเมตรทำให้มีพิสัยการยิงด้อยกว่ามากการจะเพิ่มพิสัยการยิงให้ถึง 40 กิโลเมตรต้องใช้กระสุน M982 Caliber ซึ่งมีราคานัดละประมาณ 100,000 ดอลลาร์เมื่อเทียบกับกระสุนทั่วไปที่มีราคานัดละประมาณ 800 ดอลลาร์จึงเหมาะสำหรับการปฏิบัติการนอกพื้นที่หรือการปฏิบัติการส่งทางอากาศที่ต้องการการเคลื่อนที่เร็วและสภาพแวดล้อมการรบแบบไม่ปกติแต่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในสงครามขนาดใหญ่ที่ต้องใช้อำนาจการยิงจำนวนมากเป็นตัวตัดสินณปี 2020 M777 และรุ่นปรับปรุงใช้งานโดยกองทัพบกและนาวิกโยธินสหรัฐกองทัพบกแคนาดากองทัพบกออสเตรเลียกองทัพบกซาอุดิอาระเบียกองทัพบกอินเดียและไต้หวันโดยกองทัพบกสหรัฐมี 421 กระบอกนาวิกโยธินสหรัฐมี 580 กระบอกทั้งหมดเป็นรุ่น M777A2 รุ่นพัฒนาได้แก่ M777ER ที่กำลังพัฒนาภายใต้โครงการขยายพิสัยยิง ERCA ของกองทัพบกสหรัฐโดยยืดลำกล้องออก 1.8 เมตรและเพิ่มความยาวลำกล้องเป็น 52 Caliber ใช้กระสุน XM1113 ยิงได้ไกลสุด 70 กิโลเมตรและ M777 พอทีที่ติดตั้งบนรถ HMT 800 ของบริษัท Supercat
ภายใต้แนวคิดระบบปืนใหญ่เคลื่อนที่เร็วของกองทัพอังกฤษในโครงการ LIMAWS M777 พอทีได้พัฒนาต้นแบบและทดสอบอย่างกว้างขวางแต่ถูกยกเลิกเนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจซับไพลายในช่วงทศวรรษ 2000 จึงไม่ได้เข้าสู่การผลิตจริงและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมอยากให้ทางช่องนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะและฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์เพื่อจะได้เพิ่มการเข้าถึงของทางช่องด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ